เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ให้จับทำไมวะมันไม่ให้จับเราไปจับนี้ไม่จับไม่ได้จับได้ไม่ได้มันไม่ให้จับยังพี่เคยจับได้เลยแมวตัวเนี้ยเรียกกันแล้วแม่บอกก็ไม่ให้จับนั่งไปจับตรงนู้นดิโอ้อะไรวะเนี่ยดูหินนี่คือการปฏิบัติการไล่ล่าแมวไม่ได้ตั้งรัดตรงนั้นแหละเฮ้ยได้แล้วมา จับคอนี่คือจับโอ้มีตังค์อ่ะแม่บอกว่าไม่ปล่อยวะไปเลย ต้องไปหลังบ้านน่ะมาเลยนี่นะนี่แล้วคนไหนมีวิธีจับแมวช่วยบอกกันช่วยบอกหน่อยจับยากมากไม่รู้ว่าแมวใครเอ้าไม่ไปหลังบ้านล่ะไปแล้ว ใครไปแมวนี่ห่วยต้องอ้อมพอเพียงต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะเห็นไหมเอาไปฝั่งนู้นไม่ได้ไปมันวิ่งไปแล้วเอายัง ไปไหนอะตามล่าหาแมวกัน ช่วงล่าหาแมวเฮ้ยมันไปไหนวะเอาใต้ถุนนะ ตาเอ๋ไม่เห็นแล้ว ใต้ถุน ใต้ถุนนั่นเราโอ้ยอย่าไอเหลือมนี่แล้วโอ้ยเมื่อกี้นี่ได้แล้วเว้ยโอ้ยชุดเดี๋ยวตกบ่อขี้พอเพียงเดี๋ยวตกบ่อขี้นะอย่าบอกที่เอามึงก็จังไรอีกมึงก็ชอบมาเปิดฝาไว้แมงดาเต็มเลยน่ะยะหินมาทำไมหินหรือหนูขาวนี่หลอดอันนี้หนูขาวใน2 ลิ้นมีอยู่ไหมอยู่ไหนน่ะเห็นไหมนอนอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ออกมาเอาค่อยดักแบบเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยกำลังจะวิ่งไปจับปล่อยมันทำไมก็ไม่รู้แม่อัดวิดีโอไว้บุ๊ชอยู่ตรงนี้อ่ะไปเฮ้ยมันไล่ตามปี้หรออ่ะมันติดได้หลอดแม่ก็ออกมาแม่เอาลงคลิปดิลงอะไรลงคลิปล่าดับไม่ทัน ตามล่าแมวนี่มีหลอดกับหนูขาวออกมาแล้วลอดมานี่แล้วลูกล่อมันติดไอ้หลอดพอเพียงได้ไหมมันออกมาแล้วหลอดมานี่หลอดมาเนี่ยมาลอดมายังมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมมาแล้ว โอ้ยปอดพุ่งมาแล้ว พอเพียงได้ไหมพอเพียงได้ไหมพอเพียงต้องไปดักฝั่งโน้นพอเพียงต้องไปหลังบ้านแบบที่ไปแล้ว อู้ ไม่มานี่หลอดมานี่ลูกหลอดไปไหนวะ นี่น่า ไอ้นั่นมันเดินกลับไปแล้ว นั่นมันตามไม่เที่ยหรอ ติดไอ้หลอด ได้สวยเลย เจอไอ้นี่โหสุดยอดเลยเนี่ยไอ้ตัวเล็กแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ให้ใกล้ไอ้หลอดเลย หูมัน ขู่กระโดดตบเลยอ่ะโหสุดยอดเลยเนี่ยเนี่ยหินสุดยอดเลยเนี่ย ไอหินแสดงว่าไอหินมันจะเอาอันนี้ ไม่ใช่มันตัวผู้ไงหินสุดยอดเลยครับหินมาไม่ได้หลังบ้านเลย ฮะ มาไม่ทันแล้ว รู้มันไปไหนแล้ว มุกเข้าไปแล้วมันได้ขี่ในหลอดแล้วเนี่ย ไอ้นี่ไปขี้มาเดี๋ยวมันก็มาขี้ไม่ล้างก้นไอตัวเล็กนี่สุดยอดเลยเนี่ยมันเฝ้าไอหลอดไงมันห่วงไอหลอดหลอดเหมือนแม่มันไง คิดว่าเป็นเอลแต่เอล เดี๋ยวพ่อเพียงดักอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่ไปดักหลังบ้านดูกันนะคะว่าจะเจอไหมตามหาแมวเจอไหมว่าจะจับได้ไหมแต่คือโอ๊ยวังเวงมากแล้วก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแมวบอก